หน่วยการเรียนรู้ที่ 14 บทเรียนนี้เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าน้ำอ้อยเป็นเด็กที่ดื้อรั้นพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ต่างพยายามตักเตือนเธอแต่เธอก็ไม่ฟังเพราะอยู่ในวัยเรียนน้ำอ้อยคบกับเด็กผู้ชายเพื่อนร่วมโรงเรียนเป็นแฟนทั้งสองคนชอบหลบมุมไปนั่งประชิดโอบกอดกันหยอกเอิญกันด้วยภาษารักจนถูกครูเรียกมาตักเตือนแม้กระทั่งเชิญผู้ปกครองของทั้งสองฝ่ายมารับทราบปัญหาแล้วแต่ทั้งคู่ก็ไม่สนใจโดยเฉพาะตัวของน้ำอ้อยเองแม้จะมีเกี้ยวลูกสาวป้านวลกับลุงพศเป็นตัวอย่างให้เห็นอยู่ตรงหน้าแต่เธอก็ยังทำหูทวนลมพูดถึงเกี่ยวเธอเป็นเด็กสาวรุ่นราวคราวเดียวกับน้ำอ้อยและเป็นเพื่อนของเธอด้วยเกี่ยวเป็นลูกสาวคนโตในจำนวนลูก3 คนของลุงพศกับป้านวลเกี่ยวตัวสูงใหญ่เกินวัยมีหน้าตาสดสวยแต่งตัวเก่งเป็นเด็กในวัยเรียนแต่ยังไม่มีคำว่านางสาววันไม่ทำอะไรนอกจากกินดูโทรทัศน์และคุยโทรศัพท์มือถือกลางวันเธอหนีโรงเรียนไปเที่ยวตามศูนย์การค้ากลางดึกเธอก็หนีออกจากบ้านไปเที่ยวผับแม้จะถูกหนุ่มๆในซอยบ้านพูดจาลวนลามแต่เกี่ยวไม่โกรธหรือเดินหนีกลับสนุกสนานกับการพูดจาใต้ตอบกลับในลักษณะเดียวกันต่อมาเกี่ยวไปเข้ากลุ่มกับแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ชอบปิดถนนแข่งรถกันโดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนและที่สำคัญเกี่ยวเอาตัวเองเป็นรางวัลผู้ชายคนไหนชนะก็จะได้เธอไปเยี่ยมยีพฤติกรรมเหล่านี้ทำให้ผลการเรียนของเกี่ยวตกต่ำสอบไม่ผ่านไม่มีจิตใจเรียนต่อสุดท้ายก็ต้องออกจากโรงเรียนขณะที่น้องทั้ง2 คนประพฤติตัวอยู่ในโอวาทของพ่อแม่ผลการเรียนก็ก้าวหน้าเป็นลำดับมาวันหนึ่งป้านวลกับลุงพศเสียใจจนน้ำตาแทบเป็นสายเลือดเมื่อรู้ว่าเกี่ยวตั้งท้องลูกไม่มีพ่อทั้งที่เพิ่งใช้คำว่านางสาวนำหน้าชื่อเท่านั้นชีวิตเกี่ยวเปลี่ยนไปแม้เธอจะสำนึกได้แต่มันก็สายเสียแล้วอนาคตไม่มีแถมยังต้องมานั่งเลี้ยงลูกอ่อนผลพวงของการชิงสุกก่อนหามของเธอแม้พ่อแม่จะให้อภัยแต่เกี้ยวก็เป็นโรคซึมเศร้าไม่สนใจใยดีคนรอบข้างปล่อยชีวิตล่องลอยไปตามยถากรรมน้ำอ้อยกับเดชเจอกันที่โรงเรียนยังไม่พอกลับบ้านก็คุยโทรศัพท์วันหยุดก็พากันเที่ยวเตร่ทำให้ผลการเรียนตกต่ำวันหนึ่งหลังจากปิดเทอมปลายไม่กี่วันน้ำอ้อยก็ขออนุญาตพ่อกับแม่ไปเที่ยวทะเลตั้งแคมป์ริมหาดกับเดชและเพื่อนๆซึ่งเป็นแฟนกันอีก3 คู่แต่พ่อกับแม่ไม่ยอมให้ไปเพราะกลัวว่าลูกสาวจะมีจุดจบแบบเกี่ยวพ่อถึงกับใช้ไม้แข็งตัดพ่อตัดลูกกับน้ำอ้อยถ้าน้ำอ้อยขึ้นไปพ่อจะตัดการติดต่อริบโทรศัพท์มือถือห้ามใช้คอมพิวเตอร์น้ำอ้อยถึงกับทุ่มเทตัวคร่ำครวญแล้วก็ประท้วงโดยการไม่พูดจากับใครเก็บตัวอยู่แต่ในห้องออกมาเฉพาะเวลาหิวเท่านั้นเวลาผ่านไป3 วันป่าใหญ่พี่สาวของแม่ของน้ำอ้อยมาที่บ้านแล้วผู้ใหญ่ก็ปิดประตูคุยกันอยู่นานจากนั้นแม่ก็ตามน้ำอ้อยมาพบป้าใหญ่ป่าใหญ่ชวนน้ำอ้อยไปอยู่ด้วยและบอกให้พาเดชมาให้รู้จักด้วยป่าใหญ่ยังบอกอีกว่าจะให้น้ำอ้อยและเดชได้พบกันทุกวันในช่วงปิดเทอม3 เดือนแต่มีข้อแม้ว่าต้องอยู่ในบ้านเท่านั้นและมีงานให้น้ำอ้อยกับเดชทำด้วยน้ำอ้อยรับคำป่าใหญ่ด้วยความดีใจเป็นที่สุดเธอก็คิดว่าชีวิตนี้ไม่มีที่พึ่งแล้วเมื่อน้ำอ้อยไปอยู่บ้านป่าใหญ่เธอก็ได้พบกับเดชทุกวันตามที่ป่าใหญ่บอกป่าใหญ่มอบหมายงานเลี้ยงเบบี้ให้น้ำอ้อยและเดชช่วยกันทำโดยมีข้อแม้ว่าการเลี้ยงเบบี้เหมือนกับการเลี้ยงลูกจริงๆเพราะเบบี้เป็นตุ๊กตาที่ตั้งโปรแกรมพิเศษไว้หากเลี้ยงไม่ดีเบบี้ตายก็เป็นอันว่าน้ำอ้อยกับเดชต้องประพฤติตัวใหม่กลับไปตั้งใจเรียนหนังสืออยู่เที่ยวเตร่ทั้งน้ำอ้อยและเดชรับปากกับป่าใหญ่ยังบอกอีกว่าเดชจะต้องมาถึงบ้านป่าใหญ่8 โมงตรงและกลับหลังกินข้าวเย็นแล้วไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ป่าใหญ่ยังขอเบอร์โทรศัพท์บ้านเดชไว้ด้วยเพื่อจะได้คุยกับพ่อแม่ของเดชให้เข้าใจเป็นอันว่าตกลงตามนี้เบบี้เป็นตุ๊กตาน่ารักโผล่หน้าออกมาจากผ้าอ้อมเนื้อตัวนุ่มนิ่มเหมือนเนื้อคนจริงๆหลับตาลืมตาส่งเสียงร้องได้มีการตั้งโปรแกรมพิเศษไว้เหมือนเด็กอ่อนจริงๆพอเริ่มต้นเลี้ยงเบบี้วันแรกเดชกับน้ำอ้อยก็ยังสนุกสนานต่างคนต่างผลัดกันอุ้มและช่วยกันสังเกตอาการของเบบี้ว่าถ้าทำปากขยุกขยิกแสดงว่าหิวนมต้องป้อนนมขวดนมเปล่าพอเอาใส่ปากแก้มเบบี้ก็จะพองเข้าพองออกเหมือนดูดนมจริงๆพอด้านขวดนมออกก็แสดงว่ากินอิ่มแล้วเดชก็จะอุ้มเบบี้พาดบ่าลูบหลังเพื่อไล่อากาศเด็กจะได้ไม่ท้องอืดเบบี้มีเสียงเรอออกมาด้วยทำให้ทั้งเดชและน้ำอ้อยพากันหัวเราะกลิ้งพอกำลังนั่งดูโทรทัศน์กันเพลินเบบี้ก็ขาสั่นขยุกขยิกทั้งคู่ก็ช่วยกันเปลี่ยนผ้าอ้อมขาเบบี้ก็จะหยุดนิ่งทั้งน้ำอ้อยและเดชต้องเฝ้าดูอาการของเบบี้ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดทั้งวันเพื่อจะได้แก้ไขได้ทันมิฉะนั้นสัญญาณชีพของเบบี้จะอ่อนลงแล้วสัญญาที่ให้ไว้กับป้าใหญ่ก็ต้องจบลงด้วยดีที่ป่าใหญ่ตั้งโปรแกรมเบบี้ไว้เฉพาะช่วงเวลา
าที่เดทอยู่เท่านั้นเพื่อที่เด็กทั้งสองจะได้ทำงานร่วมกันทั้งเดทและน้ำอ้อยช่วยกันเลี้ยงเบบี้ย่างเข้าวันที่ 4ก็มีเรื่องทะเลาะกันเกิดขึ้นเมื่อต่างคนต่างผลักภาระให้อีกฝ่ายหนึ่งคนทำเพียงคนเดียวเช่นน้ำอ้อยให้เดทดูแลเบบี้เพียงลำพังส่วนตัวของไปอาบน้ำสระผมเดทก็ผลักภาระให้น้ำอ้อยดูแลเบบี้คนเดียวโดยขอตัวไปนอนเพราะเมื่อคืนดูหนังดึกไปหน่อยเป็นต้นพอทั้งคู่ทะเลาะกันผู้ใหญ่ก็เพียงสังเกตการอยู่รอบนอกไม่เข้าไปยุ่งปล่อยให้พวกเขาหาทางยุติกันเองโดยเดชผลนอผอลอนอกลับบ้านก่อนเวลาน้ำอ้อยถึงกับน้ำตาคลอก้มหน้าเลี้ยงเบบี้ต่อไปโดยคิดว่าพรุ่งนี้เดชคงกลับมาวันรุ่งขึ้นเดชแค่โทรศัพท์มาบอกว่าต้องไปทำธุระให้แม่ก่อนเสร็จแล้วจะเข้ามาแต่แล้วทั้งวันเดชก็ไม่มาน้ำอ้อยต้องเลี้ยงเบบี้คนเดียวทั้งวันต่อมาก็เป็นแบบนี้อีกแต่วันนี้เดชปิดโทรศัพท์ด้วยกระทั่งเช้าวันที่ 7ก็มีเพื่อนในกลุ่มโทรมาบอกว่าพวกเขากำลังไปดูหนังรวมทั้งเดชด้วยทำให้น้ำอ้อยถึงกับร้องไห้สะอึกสะอื้นผิดหวังในตัวเดชที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่พอขาดความรับผิดชอบถ้าเธอไปทะเลกับเดชในวันนั้นการมีอะไรกันก่อนแต่งงานคงจะเกิดขึ้นชีวิตของเธอคงต้องเปลี่ยนไปและสุดท้ายก็คงลงเอยแบบเกี่ยวพันเด็กที่เกิดขึ้นมาคงไม่ใช่ของเล่นที่จะทิ้งไปเมื่อไหร่ก็ได้ความรับผิดชอบต้องมีทุกขณะจิตต่างหากน้ำอ้อยรู้สึกว่าเธอโชคดีเหลือเกินที่มีป่าใหญ่มาให้บทเรียนอันวิเศษสุดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเพราะมีบางสิ่งในชีวิตที่เสียแล้วไม่กลับคืน